สดีครับพบกับผมช่องนุการออดิโอนะครับวันนี้เราจะมาลอกนานะครับประมาณ50 เซนใส่รถดัมวันนี้รถดัมมี1 คันนะครับรอนานหน่อยอยู่กับเจ้า SK 120 Mark V Super นะครับอาร์มพิเศษไฟแท็ก70 เซนมาดูการทำงานกันนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ซื้อเก่านอกใช้ในไทยแล้วนะครับอันนี้ซื้อเก่านอกใช้ในไทยมาแล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเครื่องนิ่มๆนะครับปั๊มแรงพืดฟาดเลยอาร์มพิเศษแอร์หนาวนะครับแอร์หนาวแต่ว่าคนไทยตอนนี้ร้อนแดดมากครับมาใกล้เครื่องนิ่มๆจีนก็บอกอยากซึมหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรรถทำงานก็ต้องซึมเป็นธรรมดาครับไม่เยอะเท่าไหร่รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับรุ่นดัดแปลงมาหัวเล็กๆนะครับจะไหวหรือไม่ไหวโอ้ไม่ไหวแล้วครับต้องถอยตั้งลำหน่อย